ตอนที่แล้วได้นำเสนอถึงหนังสือและสื่อที่เหมาะสำหรับเด็กในช่วงวัยอายุแรกเกิดจนถึงอายุ3 ขวบกันไปแล้วสัปดาห์นี้จะนำเสนอถึงในช่วงวัย4 ขวบจนถึง7 ขวบด้วยกันอายุ4 ขวบช่วงวัยที่จินตนาการเก่งแสดงออกผ่านการเล่นบทบาทสมมุติยิ่งมีเพื่อนเล่นสนุกหลายๆคนการเล่นบทบาทสมมุติก็ยิ่งดูคึกคักการเล่นด้วยกันของเด็กๆนอกจากจะเป็นการแบ่งปันคำศัพท์หรือประสบการณ์ของแต่ละคนแล้วอารมณ์ความสนุกร่วมกันยังช่วยให้สมองเกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยจึงเป็นวัยแห่งการพัฒนาทักษะทางสังคมอย่างแท้จริงหนังสือและสื่อที่เหมาะสำหรับวัยดังกล่าวสื่อสำหรับวัยนี้คือนิทานจินตนาการหลากหลายแบบที่เด็กๆมักจะร้องขอให้เล่าซ้ำๆเพราะสมองจะได้จำแล้วนำไปปรับแต่งในจินตนาการและถ่ายทอดออกมาอีกครั้งนิทานแนวส่งเสริมพฤติกรรมจะดีมากเพราะเป็นวัยที่เข้าสังคมการใช้หนังสือนิทานเป็นสื่อจะค่อยๆพาเด็กจากโลกจินตนาการมาพบกับโลกในชีวิตจริงอย่างนุ่มนวลและหนังสือลักษณะเกมหรือแบบฝึกก็เหมาะสำหรับให้เด็กๆฝึกขีดเขียนได้เป็นอย่างดีอายุ5 ขวบช่วงวัยที่มีพลังเยอะวิ่งเล่นทำกิจกรรมกลางแจ้งได้นานร่างกายแข็งแรงจึงอยากให้ใช้พลังให้เต็มที่ทั้งมีความกล้าคิดกล้าถามอยากเรียนรู้มีความพยายามที่จะควบคุมการแสดงออกทางอารมณ์ได้ดีขึ้นเมื่ออยู่ร่วมกับผู้อื่นเข้าใจว่าต้องทำตามข้อตกลงที่ได้กำหนดขึ้นมายึดตนเองเป็นศูนย์กลางน้อยลงหนังสือและสื่อที่เหมาะสำหรับวัยดังกล่าวสื่อสำหรับวัยนี้คือหนังสืออ่านแนวผจญภัยแนวจินตนาการหนังสือกิจกรรมที่ให้ฝึกคิดทดลองหรือตัดปะเรียนรู้ประดิษฐ์สิ่งต่างๆหนังสือสารคดีที่บอกกล่าวเล่าเรื่องราวของโลกใบนี้สื่อการศึกษาประเภทเกมบอร์ดเกมเกมกระดานจะท้าทายมากสำหรับวัยนี้อายุ6 ขวบช่วงวัยที่สุขุมเริ่มนั่งนิ่งๆในการอ่านหรือเขียนด้วยตนเองสนใจสิ่งที่เป็นตัวอักษรหรือการวาดรูปที่จริงจังเป็นเรื่องราวเด็กวัยนี้ชอบการฝึกสมองชอบกิจกรรมที่ท้าทายความสามารถเมื่อพบเจอกับปัญหาหรืออุปสรรคจะลองผิดลองถูกกับการแก้ไขปัญหาด้วยวิธีต่างๆเป็นวัยที่มีความจำดีมากหนังสือและสื่อที่เหมาะสำหรับวัยดังกล่าวหนังสือแนวเตรียมความพร้อมทั้งหลายจะเหมาะมากทั้งหนังสือนิทานที่เสริมความรู้แบบไม่หนักเคร่งเครียดเกินไปจะทำให้เด็กรู้สึกเติบโตหรือหนังสือเชิงการคิดแก้ปัญหาอายุ7 ขวบช่วงวัยที่เด็กเริ่มอ่านออกเขียนได้การอ่านจะทำให้เด็กได้ฝึกฝนสิ่งที่ได้รู้ได้ทดลองว่าตัวอักษรใดเจอสระตัวไหนจะอ่านว่าอย่างไรก่อให้เกิดเรื่องราวอะไรกลายเป็นความรู้ใหม่ๆและทำให้พวกเขารู้สึกดีใจและตื่นเต้นอิ่มเอมใจมากขึ้นไปอีกเมื่อการอ่านพาพวกเขาไปสู่โลกใหม่ๆที่สามารถเรียนรู้อะไรได้ตัวเองหนังสือและสื่อที่เหมาะสำหรับวัยดังกล่าวคือหนังสือชุดฝึกอ่านจะเหมาะมากยิ่งมีอารมณ์ขันหรือใช้สถานการณ์ที่ใกล้เคียงกับชีวิตจริงของเด็กจะยิ่งเหมาะกับพวกเขาเป็นอย่างไรกันบ้างกับหนังสือและสื่อที่เหมาะสำหรับเด็กในช่วงแรกเกิดจนถึงอายุ7 ขวบคุณพ่อคุณแม่และคุณผู้ปกครองสามารถนำไปปรับใช้กับลูกๆของท่านกันได้เลย